คิส DIY วันนี้มีเมนูเบอร์เกอร์จากคัพเค้กมาให้สนุกกันค่ะเด็กๆจะได้ฝึกการบีบครีมผสมสีแล้วก็จินตนาการอย่างดีเลยไปดูวิธีทำคัพเค้กเบอร์เกอร์จิ๋วกันค่ะมาเริ่มที่เตรียมในส่วนของบัตเตอร์ครีมก่อนนะคะผสมสีผสมอาหารสีเหลืองจากนั้นก็นำมาบีบเป็นแผ่นๆลงบนกระดาษไขส่วนนี้เราจะทำเป็นชีสนั่นเองค่ะพอบีบเสร็จแล้วนะคะก็นำบัตเตอร์ครีมสีเหลืองไปแช่ตู้เย็นค่ะตัดคัพเค้กเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดบราวนี่เป็นชิ้นแบบนี้นำบราวนี่วางลงบนคัพเค้กค่ะตามด้วยบัตเตอร์ครีมสีเหลืองจากนั้นก็โรยเกล็ดน้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะบีบแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ประกบด้วยคัพเค้กอีกชิ้นหนึ่งค่ะแค่นี้คัพเค้กธรรมดาก็แปลงโฉมกลายเป็นเบอร์เกอร์แล้วล่ะค่ะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ